ดีค่ะสวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยเล่นเป็นใครในเรื่องนี้ได้ครับ ก็ชีวิตจริงชีวิตจริง ชีวิตจริงชื่อยิน ชีวิตปลอมชื่อดำครับ ไม่สวัสดีครับยินนะครับในบทก็เล่นเป็นสารวัตรเทียครับ ครับ สวัสดีครับผมวอลวรรณรัตน์ครับรับบทเป็นดาบมังกรครับ โอเคในเรื่องสารวัตรเทียเป็นสารวัตรคันเล่ส่วนมังกรเป็นคนปากแจ๋วถ้าต้องอยู่เวรด้วยกันจริงๆคิดว่าใครจะสร้างเรื่องปวดหัวในโรงพักมากกว่ากัน ผมว่าสารวัตรเทียไม่ได้สร้างโรงพักนะสร้างให้ดาบมังกรใช่ ทำไม ใช่ ต้องไปสร้างเรื่องปวดหัวให้เขาอะ ไม่คือตัวตามคาแรคเตอร์ขี้แกล้งหมายถึงว่ายิ่งตามน้ำยิ่งแกล้งยิ่งรู้สึกว่าสนุกก็เลยแกล้งไปเรื่อยๆซึ่งพอแกล้งทำให้ดาบมังกรก็เลยปวดหัวต่อ ถ้าเทียกับมังกรสลับตำแหน่งกัน1 วัน คิดว่าใครจะทำงานพัง ผมว่ามีความเก่งคนละแบบ คือเขาเก่งแหละ แต่ว่าเขาขี้แกล้งเฉยๆแต่ว่าตามหน้าที่อ่ะเขามีประสบการณ์มากกว่า แล้วเขาทำงานได้ดีในฐานะผู้บังคับบัญชา แต่ดาบมังกรเนี่ยยังเป็นติดใจดีติดอะไรอย่าง ใช่ งี้ ใช้แล้วสลับตำแหน่งถ้าเอาตามสาระผมว่าดาบทำพังนะ ดาบเพราะว่าใจดีเกิน ยังประสบการณ์ไม่เพียงพอ ครับ ในสายตาหยินคิดว่ามังกรมีนิสัยข้อไหนที่จะทำให้เทียหยุดความเจ้าชู้ หยุดเจ้าชู้เลยเหรอ หยุดเจ้าชู้เลย นิสัยข้อไหนในสายตาหยินด้วยนะแบบไม่ใช่เทียนะ ไม่ใช่เทียนะในสายตาหยินนะ ผมว่าคือความอยู่ข้างๆเรานะ ความอยู่ข้างๆเทียใช่แบบบอดี้เวอร์ก็คือแบบอยู่ข้างๆในความยากลำบากจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าคนแบบนี้หายาก แล้วในสายตาวอลล่ะคิดว่าเทียมีคุณสมบัติอะไรที่จะทำให้มังกรยอมเซ็นสัญญาแต่งงาน รวยครับ จบเป็นไงล่ะ รวย จบ แค่นั้นเลย ชัดเจน เพราะว่าตามชีวิตของดาบมังกรแล้วเนี่ยเขาอยากมีเงินมีบ้านได้ย้ายไปอยู่พะเยาด้วยดูแลแม่อะไรเงี้ยครับก็เงินปุ๊บมาเซ็นเลย ถ้าต้องเลือกอยู่ด้วยกัน1 สัปดาห์ คิดว่าแบบอยู่กับใครอยู่ยากกว่ากัน ระหว่างเทียกับมังกร หมายถึงยินวอลเลือกจะอยู่กับใครเหรอ ใช่ ผมอยู่กับมังกรนะ ผมว่าอยู่กับมังกรนะ ไอเทียเด็ดต้องไปไกล อยู่กับมังกรใช่ไหมไม่ได้อยู่กับวอล เอาถ้าต้องเลือกสองคนตรงนั้นไง แต่ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดวอลไปอยู่ก็อยู่กับวอลก็ได้มันต่างคนต่างอยู่จริง ทำไมแล้วชีวิตจริงก็คือต่างคนต่างอยู่เหรอชีวิตจริงแล้วหยินวอล โอ้เรา ก็จะเรียกว่างั้นก็ได้ไม่ใช่คือเราอยู่ในจุดที่อยู่ในห้องไม่คุยกันแล้วอะแบบ ไม่มีหมดเรื่องคุยเว้นแต่แบบอยู่ๆเปิดอะไรเจอแล้วก็คุยกันแป๊บนึงคุยกันได้ไม่ถึง10 นาทีเล่นมือถือละอย่างนั้น ทำไมชีวิตประจำวันไม่มีอะไรแบบอัปเดตอะไรกันเลยเหรอหรือว่าเราเจอกันทุกวัน เราเจอกันทุกวัน เจอ จ กันทุ ริ ก ง วันไม่ทันได้ไปหาอะไรมาอัปเดตเลยเนี่ยหมดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแบบมีแค่เล่นกับหมาที่อัปเดตอะหมาผมมีจุดเพิ่มขึ้นนะ ก็จบ แล้วเราไม่อัปเดตแซมเมอร์ เราไม่ได้อัปเดตเรื่องนั้นแล้วอะเวลาคุยมันคุยแบบปกติเลย อยากถามอะไรที่มันแหวกแนวกว่านั้นก็ยังได้ รายวันน่ะจะเป็นประเด็นรายวัน เช่นอย่างเมื่อเช้าก็คริปโตตกงี้อาหารเราคุยกันแล้วเฮ้ยไม่ช้อนยัง ช้อนปุ๊บเนี่ยได้ราคานี้แค่นี้แหละหมดแล้ว ใครชวนใครเข้าวงการคริปโตใครเล่นก่อน พี่วอลเล่นก่อน ผมเล่นก่อน พี่วอลเล่นก่อน แล้วก็ผมเข้าไปแล้วโอ้ แต่นี่ซิ่งกว่า ใจถึงไง ใจมันถึงกว่า แต่ว่าผมเล่นเป็นแบบถือระยะยาวไปอย่างเงี้ยอันนี้เริ่มมีพลิกแพงเริ่มเป็นเกมดีฟาย เริ่มหาลู่ทางแล้วเริ่มผิดลองถูกผิดเป็นครูไง ฟิวเจอร์ ค ไป รูเยอะแล้วเกินตามอยู่ด้วย เราถือแค่สปอร์ต บาล ถ้าให้ต้องเลือกนิสัยตัวละครมาใช้ในชีวิตจริงของตัวเองนะอยากเอาอะไรมาใช้ในชีวิตจริงนิสัยของตัวละคร นิสัยเหรอผมว่าอยากได้ความลื่นไหลมาคือเทียคือ
คือความลื่นไหลนี่มันเป็นเหมือนแบบมาจากประสบการณ์ส่วนตัวอย่างเงี้ยเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นๆได้ดี คือถึงขั้นแบบทำให้คนอื่นเชื่อว่าเราเป็นพวกเดียวกันจริงๆหรืออะไรเงี้ยแบบมีความสามารถตรงนี้อยู่ น่าจะเป็นสกิลที่ดีครับ ถ้าเกิดเรามาพูดติดๆขาดๆอย่างนี้ตายคนร้ายบึ้ม ผมน่าจะเป็นความแบบเห็นอกเห็นใจดีกว่า ความใจดีความอ่อนโยนผมว่าสังคมเราต้องการคนแบบนี้ครับ คนที่แบบว่า ใจดีต่อกันอะไรเงี้ยครับ อืม ไม่แต่พี่วอลจริงๆก็เป็นคนใจดีปะชีวิตจริงของพี่วอลอันทำยิน มันก็ เดินไปเตะแมวเลยไม่บอก เตะในหัวขาดไป3 ตัวฮะ ไม่ใช่เราเล่น ไม่ใช่มันก็คือมันอาจจะมองเห็นข้อดีของคนอื่นได้อีกอะไรเงี้ยครับ แบบว่ามองเห็นแต่อะไรดี อยู่ด้วยกันมา7 ปี ๆ อืม มีเรื่องไหนที่อีกฝ่ายคิดว่าแบบคนนี้แหละ ไม่เปลี่ยนละ ไม่เปลี่ยนอะไรครับ ไม่เปลี่ยนคู่อ้าววงการบันเทิงบางทีมันแบบ อ่ะคน ใน นี้ อนาคตเราไม่รู้เนาะว่า คนนี้แหละ บบ ไม่เปลี่ยนคู่แล้ว เออ ก็7 ปีแล้วแก่แล้วไม่เปลี่ยนอะไรแล้ว เอาก็ตรงๆก็แก่แล้ว แล้ว ก็คือไม่ สู้พลัง พอละ เด็กไม่ไหวแล้ว ผมว่าถ้าไปเจอมวลที่มันต่างเจอมวลเจนซีไม่ไหวแล้ว เออ ครับอ๋อหมดแรงแล้วพี่แก่แล้วลูกเลย พี่คนละ แล้วเราเคยแบบบอกอะไรกันไหมหมายถึงว่า เราอยู่กันมานานมันมีแบบหยินเคยบอกวอไหมว่า ลองเปลี่ยนอันนี้ไหมหรือวอเคยบอกหยินไหมว่าแบบ เธอลองปรับอันนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยเคยมีแบบคุยกันไหม ไม่นะ ในความสัมพันธ์7 ปี แบบไม่เคย คืองี้ผมรู้สึกว่าในพื้นฐานการใช้ชีวิตอะมันไม่มีอะไรที่ดูจะน่าเป็นห่วงจนต้องเตือนกัน แล้วเลยขนาดนั้นซึ่งถามว่าอะไรที่มันน่าห่วง ก็ไอ้นิสัยนั้นมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรกับชีวิต อย่างตัวอย่างเช่นผมก็มีพูดกับเขาไปบ้างว่าคือเขาเป็นคนที่คิด แต่กว่าจะทำมาช้า แบบว่าโอเคฟิลมันยังไม่มาก็ยังไม่ทำอะไรเงี้ยก็มีพูดไปบ้างว่าถ้าเกิดแบบธรรมะทะแมงขึ้นทำเนี่ยบางอย่างมันอาจจะไปได้ไวแต่ถามว่าเขาต้องการความไวไหมในไลฟ์สไตล์เขาก็ไม่ได้ต้องการ เพราะฉะนั้นการตามทางชีวิตก็ต่างแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่เห็น ซึ่งทุกวันนี้ก็ดูแอคทีฟขึ้นกว่าเมื่อก่อน ผมว่าถ้าเกิดมีบอกให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่มีโดยส่วนตัวนิสัยผมไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันไม่ได้รุนแรงหรือว่าเป็นภาระต่อใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันสไตล์ใครสไตล์มันเลยครับก็ทำคือเป็นคุณมันดีอยู่แล้วเป็นใครมันก็ดีอยู่แล้ว นอกจากจะต้องมีปัญหาอะไรที่ส่งผลกับคนอื่นหรือต่อตัวเราถึงจะพูดออกไปอะไรเงี้ย แล้วการทำงานที่ผ่านมาก็โอเคไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีเลยแหละ ไม่มีเลย จริง ใช่ถูกไม่ ไม่ มี คนชอบพูดนะว่าแบบว่าส่วนมากเขาทะเลาะกันหมดแล้วนะหรือแบบแซวๆแล้วทะเลาะอะไรกันวะแบบไม่มีเนี่ยแบบทำงานก็เป็นเพื่อนกันอยู่2 คนอ่ะหมายถึงว่าสนิทกันที่สุดอยู่2 คนไปเจอคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนิทคนอื่นนะแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันมานานมันรู้ใจกันอยู่2 คนอ่ะก็หันมาเล่นกันอยู่ เท่านี้แหละแบบในเลเวลที่เราเล่นกันได้อะไรเงี้ยคนอื่นก็เล่นเหมือนกันแต่ณบางอย่างที่ณเหตุการณ์นั้นๆมันหันมาเข้าใจละเข้าใจเหมือนกันละอะไรเงี้ย ไม่แล้วในระหว่างแบบ7 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราแบบสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่หยินอาจจะท้อกับอะไรสักอย่างหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยเหมือนที่ว่าแบบกันและกันอะเวลาแบบมีปัญหา เราสามารถสังเกตเห็นไหมว่าแบบเพื่อนกำลังไม่สบายใจก็ไม่งงเข้าใจนะแต่ว่าไม่เคยถามอยู่ดี แม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่เคยถามแต่ว่าโอเคเห็นแล้วว่าวันนี้หมดแรงอะไรก็จะเป็นหน้าที่เราที่สมมุติว่าต้องมาเชิญกับงาน เราก็จะลีดหรืออะไรเงี้ยซึ่งไม่เคยถามเลยว่าทุกข์ใจเรื่องอะไรหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการแก้ปัญหาจุดที่เบอร์อยู่อัตโนมัติเช่นมีงานก่อนเขาสติหลุดไปแล้วค้างอ่ะเหมือนคุยกันอยู่อย่างนี้เราค้างเหมือนไม่โหลดอ่ะผมก็เฮ้ยกลับมาฟิลนั้นฟิลนั้น ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมจะให้เกียรติของในส่วนตัวเขาอะให้จัดการเองให้ได้ ถ้าเกิดเขาไม่ถามแสดงว่าเขาไม่ได้อยากจะให้ช่วยอะไรมันคือทุกคนมีความเก่งกาจในทาง
ผมเชื่อว่าเขาก็มีความเก่งกาจในการจัดการกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นผมก็มี อืม ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้พูดอะก็แสดงว่าเขาอะจัดการตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปมันก็เขาอยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นใครอะ อ่า หลายๆคนผมก็ ถ้าให้ขายคู่ของตัวเอง แบบ10 วิอยากขายอะไรแบบอยากพูดอะไรเกี่ยวกับคู่ของตัวเองขำอะไรอ่ะ 10 วิมันสั้นนะหมายถึงว่าเรารวบรวมวีรกรรมยาก ขายอะไรเหรอ ขายว่าไงนะ ขายข้อดีเหรอ หรือว่าอยากพูดอะไรก็พูดใช่ไหม10 วิ อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเขาที่อยากให้คนที่ไม่รู้จัก ถ้าคิดออกไปก่อนเลยครับ เอ้ย ถ้าคิดออก พูดที่คนเพิ่งเจอใช่ไหมครับ หลายคนจะมองเขาว่าแบบบึ้งตึงขึงเข่งขรึมแล้วดูเหวี่ยง ดูเงียบดูเหวี่ยงแต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆอะหยิ่งกว่านั้น คือ ถูกต้อง ตั้งแต่ดังมาเนี่ยก็แบบใครเรียกก็ ไม่หันแล้ว ไม่หัน คือหูใช้งานได้ข้างนี้นะ ข้างนี้ จริงๆก็ที่ ถ้า คุย เรียกข้าง พ นี้ ยายา ก็ ม ไม่หันแล้วต้องเดินมาทางนี้ แย่ กินเนี่ยหมูดิบ แย่ละ ไม่ใช่ก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละ เออ คือตามน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน่ารักครับคือเข้ามาสนิทด้วยเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยครับ ก็สนุกตั้งใจทำงาน มีวินัยมีอะไรแบบมีคนมีของอ่ะ อ่ะพอเป็นพี่วอนะ ถ้าเป็นคนไม่รู้จักแล้วอยากสนิท อย่าเข้าหาครับ เพราะว่าบุคคลผู้เนี้ย ยิ่งอยากสนิทด้วยเขายิ่งถอยออกนะครับ คุณต้องมีเรื่องราวที่ทำกันบ้านมาประมาณหนึ่งว่าชื่นชอบอะไร อย่างเช่นมาถึงไม่เคยรู้จักเลยนะ อยากสนิท ถ้าใจต้องการมาสนิทแล้วมาพี่ครับอยากสนิทลาก่อนเลย คุณต้องมาอยู่ๆมา พี่ผมว่าผมชอบเรื่องดวงดาวอ่ะเอ้ยพี่ชอบดวงดาวเหมือนกันไหมครับเฮ้ยใช่แบบตอนนี้กระสือนั่นมาคุณได้หัวข้อหนึ่งปุ๊บคุณต้องไหลต่อให้ได้ คุยต่อปุ๊บถูกปุ๊บได้เลย เดี๋ยวก็จะตรงเอง แล้วเดี๋ยวมันจะคุยกับคุณเอง โดยธรรมชาติ ครับ อ่ะ จริงไหมถูกไหมอยู่ๆมาผมชอบพี่มากเลยครับ ลาก่อนเลย วิ่งหนีไปไหนไม่รู้ ไม่ได้ต้องค่อยๆใช่ไหม ต้องมาแบบเรื่องลึกๆที่ชาวบ้านไม่คุยได้เลย ครับผม เช่นเรื่องอื่นเช่น ไม่คือเราอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าคุยกับคนในเรื่องกลางๆไม่เป็น แล้วก็เราจะคิดตลอดว่า อันนี้คือแบบ มันไม่น่าคุย มันไม่มีเรื่องอยาก ย คุ ก ย อย่างนะสมมติมาผมไม่รู้จักเลยนะพี่ว่าโลกเรากลมหรือโลกแบนพี่ อันเนี้ยซึ่งคนปกติเขาไม่คุย มาแค่เนี้ย แล้วเดี๋ยวให้เขาไล่ยาวได้ประมาณ3 นาทีแล้วไม่หยุดนะคุณติดละ ไปเรื่องอื่นต่อได้เลย ที่แปลก ประมาณนั้น ๆ นะ ได้เลยครับ อะสนิทกันขนาดนี้แบบมีวีรกรรมของอีกคนหนึ่งที่แบบเราจำไม่ลืมปะ โอ้โห อุ้ยมัน แบบ นาน ตลกก็ได้ซึ้งก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคำถามมึงมานึกไม่ออก มันทั่วไปอะมันใช้ชีวิตจนแบบ ด้วยการ ไม่ได้เจาะจงอะไรแล้วครับ ยากแฮะ ยาก วีรกรรมจำไม่ลืม จำไม่ลืมซึ้งก็ได้แบบเขาเคยทำอะไรให้เราแล้วเราแบบอุ้ยจังเลยไม่เคยมีใครทำให้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะตลก ผมว่าคือความอยู่ข้างๆกันเสมอนะ ในช่วงเวลาที่น่ากดดัน แล้ว แม้ว่าจะประมาทด้วยกัน แต่ว่าโอเคอะเราประมาทด้วยกันไว้เพื่อนกันแบบด้วยกันมีแค่นี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวอย่างเช่นก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอะไรใดๆประมาททั้งคู่แหละดูสายตาก็รู้ ก่อนจะโผล่ขึ้นไปอะเครียดจะระเบิดจะอะไรเงี้ยแต่หันมาปุ๊บใครคนใดคนหนึ่งหนักกว่า อีกคนนึงอะจะแตะตัวเอง เช่นตบไหล่อะไรเงี้ยอันนั้นมาแบบบีบมือกันไป สู้ อันเนี้ยทุกครั้งที่มีคำถามอันนี้มันจะผุดขึ้นมาเป็นไอเดียแรกๆเลยรู้สึกว่าใช่ว่ะ ประมาณนั้นครับ เอารอบคำตอบ ประมาณคือมันเป็นความรู้สึกร่วมกันอะแสดงว่าเราก็มีโอกาสที่มันจะเหมือนกันคล้ายๆกันถ้านอกนั้นมันก็เป็นเรื่องจิปาถะที่แบบ ก็ตลกช่วงนั้นแล้วมันก็ลืมมันไปอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายเรื่องมาก ถ้าต้องนิยามความสัมพันธ์ของเราแบบกันและกันอะไรเงี้ยจะตั้งชื่อว่าอะไรความสัมพันธ์หยินวอที่แบบ
มาแบบ7 ปีละเข้าสู่ปีที่8ละแบบ เข้าสู่ปีที่ ของ แปด คู่เราอะ ฟอสซิล ฟอสซิล ของผมคือสมดุลนะ สมดุล ฟอสซิลครับจนเปลี่ยนเป็นหินแล้วมันยาวนาน แล้วมันจะอยู่แบบนั้นแหละ กลายเป็นฟอสซิลอ่ะ มันไม่ย่อยสลายอะ อยู่ในชั้นหิน มันอยู่ชั้นหิน ครับ โอเคให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย ครับฝากด้วยครับแจ็คแอนด์โจ๊ก เฮ้ย ไม่ใช่ จบแล้ว อันนั้นฝากเสร็จไปแล้ว ฝากที่รักสารเทียด้วยครับ ผมเป็นผลงานของคู่ฟอสซิลนะฮะ ฟอสซิล ที่ทำกันมา ซึ่งเรื่องนี้ก็โอเคเราตัดดีกรีความเครียดความอะไรไปประมาณนึง แต่ว่ายังเหลือให้รสชาติให้ได้สมองบ้าง เดี๋ยวมันจะตัดเลี่ยนไปหน่อยอย่าง เป็น เงี้ แบ ย บ ซึ่ง ใครที่เป็นคอแบบละครเรียกได้ว่ายุคก่อน อืม น้ำเน่านิดนึงมีของโปรดเลยนะแบบต้องมาตามง้อย พอแง่แม่งอน พวกแง่ไม่งอนอะไรอย่างเงี้ยชอบแน่นอนครับ ก็จะเป็นรูปแบบของทางนั้น อืม เจนซีผ่านมาอาจจะแวบดูก็ได้ อาจจะ Six Seven อาจจะมีความคลาสสิกสมัยก่อนอาจจะไม่เร็วเท่าความสัมพันธ์สมัยนี้ แต่ว่าโอเคเราลองดูซิว่ายุคพ่อแม่เราดูละครยังไง เราก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ครับผม ฝากกันด้วยครับที่รักสวัสดีครับ โอเคขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณครับ เจอ